ช่วงนี้มีคอร์สจีนแต่เป็นคอร์สออนไลน์มีคนจีนเข้าคอร์สนี้หลายร้อย300-400คนจีนเรียนกรรมฐานเห็นเราก็น่าเห็นใจคือเขาพูดภาษาไทยไม่ได้เรียนตรงๆแบบพวกเราไม่ได้ให้พวกเราดูตัวอย่างไว้ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาไว้วันหนึ่งอาจจะหมดไปจากบ้านเมืองไทยคนที่อยากได้ธรรมะต้องไปเรียนจากประเทศอื่นเรียนยากนะเนี่ยเราต้องไปเรียนธรรมะจากเมืองจีนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ง่ายเลยงั้นรีบภาวนาให้ดีให้เข้าใจธรรมะอย่างน้อยปิดอบายได้สักชาติหนึ่งก็ยังดีคนที่ปิดอบายได้ชาติหนึ่งเนี่ยเป็นจุลโสดาบันไม่ถึงโสดาบันเป็นจุลโสดาพวกจุลโสดาเนี่ยพวกมีปัญญาระดับหนึ่งคือสามารถเห็นได้ว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะมันแยกออกจากจิตนะพูดง่ายๆว่าแยกขันธ์ได้แล้วก็เห็นสภาวะทั้งหลายนะมันเกิดจากเหตุรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุไม่ใช่เกิดจากพรหมลิขิตหรือเทวดาสั่งหรือใครบงการเนี่ยมีความเข้าใจเบื้องต้นอย่างนี้ก็จะปิดอบายได้ชาติหนึ่งถัดจากนั้นก็จะเริ่มเดินวิปัสสนากรรมฐานจริงๆแล้วจะเห็นความเกิดดับของรูปธรรมนามธรรมเห็นทีแรกใจยังไม่ยอมรับบางคนก็เบื่อบางคนก็กลัวอย่างภาวนาแล้วเห็นตัวเราไม่มีบางคนกลัวหรือเห็นร่างกายไม่ใช่เราบางคนกลัวบางคนก็เบื่อบางคนก็รู้สึกว่ามีแต่ข้อบกพร่องกายนี้ก็มีแต่ความบกพร่องใจก็มีแต่ความบกพร่องเนี่ยเบื้องต้นเจริญวิปัสสนานะมันก็จะผ่านความรู้สึกเหล่านี้ไปพอเห็นรูปนามขันธ์ห้ากายใจเราเป็นของไม่ดีใจมันก็อยากจะพ้นไปตรงที่ใจไม่อยากจะพ้นจากรูปนามนั้นยังไม่พ้นหาทางทำยังไงก็ไม่พ้นขนาดเข้าฌานหนีไปพรหมโลกนั้นก็ยังมีรูปมีนามเข้าอรูปฌานไม่มีรูปก็ยังเหลือนามถ้าเป็นพรหมลูกฟักนะมีรูปไม่มีนามก็ยังเหลือรูปอยู่ไม่ว่าจะทำยังไงนะมันก็หนีความมีรูปมีนามนี้ไม่ได้เมื่อภาวนาไปเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งจิตมันรู้หนีไม่ได้ก็ต้องอยู่กับมันอยู่กับมันก็รู้ความจริงของมันไปเรื่อยเห็นทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซ้ำแล้วซ้ำอีกในที่สุดจิตมันก็เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาอย่างมันตามรู้ตามเห็นความรู้สึกสุขทุกข์ในจิตใจเราจะเห็นนะความสุขเกิดแล้วก็ดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับ
สุขกับทุกข์ก็ไม่น่ายินดีด้วยกันทั้งคู่คนทั่วไปแสวงหาความสุขได้ความสุขมาแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ดับคนทั่วไปเกลียดความทุกข์ไม่ห้ามไม่ให้มีความทุกข์มันก็ห้ามไม่ได้มันไม่มีอะไรที่ทำได้ไม่มีอะไรอยู่ในอำนาจบังคับได้เห็นจนกระทั่งใจมันยอมรับความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยอยู่นอกเหนืออำนาจบังคับของเราใจก็เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญายิ่งตรงจุดนี้จุดสำคัญนะเราจะต้องเดินมาให้ถึงจุดนี้ให้ได้ในวันหนึ่งข้างหน้าถ้าใจเราเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างเราเป็นกลางนะร่างกายจะแข็งแรงหรือร่างกายจะแก่เฒ่าอะไรเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าแก่นะหรือว่าเจ็บไข้อะไรเงี้ยก็เห็นว่ามันเป็นธรรมดาใจมันก็ไม่ดิ้นรนที่จะแข็งแรงตลอดดิ้นรนจะเป็นหนุ่มสาวตลอดดิ้นรนจะหนีจากความทุกข์ในกายก็ไม่ดิ้นรนนะเพราะมันเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งนะหรือมันเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งของจิตใจนะจิตสุขก็ไม่ยั่งยืนแล้วก็บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้จิตทุกข์ก็ไม่ยั่งยืนควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้จิตเป็นกุศลหรือจิตเป็นอกุศลก็ไม่ยั่งยืนควบคุมบังคับไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกว่ามีสุขนะหรือมีทุกข์เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลมันก็พอๆกันแหละใจมันก็เป็นกลางเพราะมีปัญญาเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์พอเราเห็นอย่างนี้จิตก็หมดความปรุงแต่งจิตก็จะรวมเข้าอัปปนาสมาธิเกิดกระบวนการบรรลุมรรคผลขึ้นงั้นตรงที่เราภาวนาจนจิตเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นประตูของการบรรลุมรรคผลนี่บางคนมาถึงตรงนี้แล้วนะใจปรารถนาพุทธภูมิอะไรเงี้ยก็จะไม่บรรลุมรรคผลพวกที่ปรารถนาพุทธภูมินะไม่ต้องกลัวว่าภาวนาเยอะๆแล้วจะบรรลุไม่บรรลุหรอกความปรารถนามรรคผลความปรารถนาโพธิญาณอะไรนะมันจะขวางก็ไม่บรรลุแล้วอีกพวกหนึ่งนะพอเข้ามาถึงความเป็นกลางมันก็เกิดประมาทมันก็เสื่อมไปก็ต้องเริ่มต้นภาวนากันใหม่จิตเราจะดำเนินมาในเส้นทางของการเจริญปัญญาอย่างนี้ก็ต้องมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางในธรรมะมากมายมโหฬารนะเยอะแยะไปหมดคำสอนวิธีปฏิบัติอะไรมีมากมายเยอะแยะไปหมดหลวงพ่อสรุปลงมาเหลือสั้นๆนิดเดียวนะให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางตัวนี้ครอบคลุมการปฏิบัตินะที่สำคัญเอาไว้ทั้งหมดแล้วส่วนวิธีการรายละเอียดแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วแต่จริตนิสัยวาสนาบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากันเราจะเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ด้วยปัญญาปัญญานั้นนะเป็นปัญญาที่เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามไม่ใช่ปัญญาอย่างอื่นนะเป็นวิปัสสนาปัญญาที่จะทำให้เราเข้าถึงมรรคผลได้นี้วิปัสสนาปัญญาเราจะให้เกิดขึ้นมาได้นะสิ่งที่เราต้องทำนะคือสมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมของจิตให้เหมาะสมนะให้มีขีดความสามารถที่จะเจริญปัญญาส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั้นเป็นวิธีการเจริญปัญญา
แล้วผลที่ได้นะคือจิตเราจะเข้าใจความจริงของรูปของนามนะสิ่งที่เรียกว่ารูปนามบางทีก็เรียกว่าโลกเข้าใจรูปนามก็คือจะเข้าใจโลกเข้าใจหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้าใจโลกเข้าใจรูปนามสัตว์ทั้งหลายมันก็มีรูปนามโลกทั้งหมดก็เป็นรูปนามถ้าเข้าใจมันก็จะวางโลกหมดความยึดถือในโลกนะความพ้นทุกข์ก็อยู่ตรงที่หมดความยึดถือนั่นแหละเมื่อวานหลวงพ่อถามคนจีนว่าถ้าเรามีขนนกอยู่เส้นหนึ่งกับมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งนะอันไหนจะหนักกว่ากันภูเขานั้นเราไม่ได้ไปแบกเราไม่หนักอ่ะแต่ถ้าเราถือขนนกอยู่ทั้งวันหนักนะเป็นภาระเพราะฉะนั้นภาระหรือตัวทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราหยิบเอาไว้ยึดเอาไว้หรือเราวางได้ถ้าวางได้มันก็ไม่ทุกข์นะขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์นะเหมือนขนนกอ่ะขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ถ้าเราไม่หยิบขึ้นมามันก็ไม่ทุกข์เหมือนภูเขาทั้งลูกเราไม่หยิบขึ้นมามันก็ไม่หนักนะเนี่ยจิตจะเข้ามาถึงตรงนี้ได้นะจิตต้องมีปัญญาอย่างยิ่งพระเจ้าถึงบอกบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญานะด้วยวิปัสสนาปัญญาไม่ใช่ปัญญาจากการอ่านการฟังนะหรือการคิดเอาเองตัวนี้ปัญญาตัวนี้เกิดได้ด้วยการที่เราทำสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานเป็นการเตรียมความพร้อมของจิตที่จะไปเดินปัญญาวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นวิธีเดินปัญญาของจิตนะจนกระทั่งเข้าสู่มรรคผลนี่ในประโยคที่หลวงพ่อบอกให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงอันนี้คือวิธีเจริญวิปัสสนานะความเป็นจริงของกายของใจก็คือไตรลักษณ์ถ้าเราเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจได้นะเราทำวิปัสสนาอยู่ถ้าทำไปเรื่อยๆนะกำลังของปัญญามากพอมรรคผลก็จะเกิดขึ้นแต่มันมีประโยชน์อีกอันหนึ่งที่หลวงพ่อใส่ไว้ตอนท้ายให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงวงเล็บด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนี่นะเป็นผลจากการทำสมถกรรมฐานที่ถูกต้องมันมีคำอยู่สองคำนะว่าตั้งมั่นนะอันหนึ่งเป็นกลางอันหนึ่งนะแล้วทำยังไงเราจะเตรียมความพร้อมของจิตให้ตั้งมั่นและเป็นกลางได้วิธีฝึกที่ง่ายๆก็ฝึกตัดตรงเข้ามาที่จิตเลยจะไปอ้อมทำไมในเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นงานของจิตมันก็ตัดเข้ามาที่จิตเลยวิธีที่จะให้จิตตั้งมั่นนะเราไปสั่งจิตไม่ได้ให้จิตเป็นอนัตตาให้เราอาศัยสตินะสติเป็นตัวรู้เท่าทันเมื่อเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นจิตที่ไม่ตั้งมั่นก็คือมันคลอนแคลนโคลงเคลงนะเดี๋ยวก็ไหลไปทางตาเดี๋ยวก็ไหลไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจช่องทางที่มันไหลไปได้มีตั้ง6 ช่องนะในเบื้องต้นนะจะมารู้เท่าทันจิตที่ไหลไปทั้ง6 ช่องเนี่ยยากเอามันช่องเดียวพอตอนหัดใหม่ๆเนี่ยนะทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองไว้ที่หลวงพ่อบอกให้ทำกรรมฐานอันหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองไว้นะว่าจิตมันหลงไปยังไงนะรู้ทันมันไว้จับโจรก็จับหัวหน้าโจรนะจับกบฏก็จับหัวหน้ากบฏนะจะจับศัตรูนะทำสงครามสมัยโบราณระหว่างเมืองกับเมืองเนี่ยฆ่าแม่ทัพมันตายกองทัพมันก็แตกเหมือนพระนเรศวรชนะมหาอุปราชไม่ได้ชนะกองทัพพม่าชนะหัวโจกมันกองทัพมันใจฝ่อถอยไปหมด
ราะงั้นจะจับโจรก็จับที่หัวหน้าโจรนะหัวหน้าโจรไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอกอยู่ที่จิตเรานี้แหละเพราะงั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้เท่าทันจิตตัวเองจิตหลงไป6 ช่องทางดูยากนะเอามันช่องเดียวก็พอหัดทีแรกเอาช่องเดียวคือจิตหลงทางใจจิตที่หลงทางใจไปทำงานได้หลายอย่างนะแต่ตัวสำคัญที่พวกเราจะดูได้คือจิตหลงไปคิดจิตหลงคิดเนี่ยเกิดทั้งวันเลยนะเพราะฉะนั้นให้เราทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เราถนัดอะไรก็ได้นะท่องกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะท่องอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้จะรู้ลมหายใจก็ได้ดูท้องพองยุบก็ได้เหมือนกันหมดนะจุดสำคัญก็คือให้คอยรู้ทันจิตตัวเองไว้จิตมันชอบหนีไปคิดนะอย่างถ้าเป็นหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็ทำอานาปานสติหายใจเข้าพุทหายใจออกโทให้จิตหนีไปคิดลืมลมหายใจลืมว่าร่างกายกำลังหายใจลืมว่าจิตกำลังท่องพุทโธเนี่ยมันลืมทั้งกายลืมทั้งจิตมันหนีไปคิดนี่พอเราหัดหายใจเข้าพุทออกโธบ่อยๆนะหรือหัดกรรมฐานอันใดอันหนึ่งไว้บ่อยๆจิตมันจะหนีไม่นานหนีไปพักหนึ่งนะก็จะนึกขึ้นได้ลืมรู้การหายใจของร่างกายแล้วลืมบริกรรมพุทโธแล้วมัวแต่ไปคิดเรื่องอื่นนะไปคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้พอเรารู้ทันนะจิตที่หลงคิดก็ดับจิตที่รู้ตื่นเบิกบานแล้วก็ตั้งมั่นนะจะเกิดขึ้นนะเพราะงั้นอาศัยการทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันเวลาจิตมันหลงไปคิดนะขั้นแรกเอาอันเดียวแหละเอาจิตหลงคิดอันเดียวก็พอแล้วมันเป็นจิตที่เกิดบ่อยที่สุดแหละพอจิตหลงคิดแล้วทีแรกนานๆกว่าจะรู้คนในโลกนั้นมันก็หลงคิดตั้งแต่ตื่นจนหลับนะวันหนึ่งมันหลงครั้งเดียวเราปฏิบัตินะเราก็จะหลงหลายครั้งหลงไปชั่วโมงหนึ่งแล้วรู้เนี่ยวันนี้รู้ได้1 ครั้งแล้วก็หลง2 ครั้ง หลงอยู่เนี่ยหลง1เกิดความรู้ขึ้นมารู้สึกขึ้นมานะแล้วความรู้สึกดับก็เกิดหลงตัวที่2นะเพราะฉะนั้นหลงเนี่ย จะมากกว่ารู้อยู่1นะถ้าใส่สมการหลงมันเท่ากับรู้บวก1นี่ถ้าเราหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้บ่อยๆนะความรู้ตัวของเราจะถี่ขึ้นจิตมันจะตั้งมั่นจิตที่หลงมันคือจิตที่ไม่ตั้งมั่นมันไหลไปมันอ่อนแอปวกเปียกมันก็ไหลไปตอนเรามีสติรู้ทันจิตที่ไหลไปจิตมันตั้งมั่นเองนะไม่ต้องไปสั่งให้มันตั้งหรอกนะถ้าจงใจให้ตั้งเนี่ยเกือบทั้งหมดที่นักปฏิบัติธรรมจงใจจะให้จิตตั้งอยู่นะก็เลยแข็งทื่อไปเลยแน่นๆนะจงใจให้จิตตั้งมั่นนะจะแน่นๆอึดอัดไปเลยนะใช้ไม่ได้จิตที่อึดอัดเป็นอกุศลจิตนะจิตที่เป็นกุศลมันเบามันนุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวไม่หนักไม่แน่นไม่แข็งไม่ซึมไม่ทื่อนะเราไปฝึกทำไมอกุศลจิตนะหรือบางทีก็ไปฝึกกรรมฐานกันนะโอ้ยทุกข์ทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจทำไมต้องทุกข์ทางกายทางใจเป็นวิบากอกุศลวิบากให้ผลมาเลยไปเรียนกรรมฐานอะไรที่ทรมานตัวเองขนาดนั้นมันเกิดจากอกุศลให้ผลนะอกุศลเก่าก็มีนะอกุศลใหม่ก็มีบางคนไปเรียนกรรมฐานแล้วก็เครียดนะสติแตกเป็นบ้าอะไรเนี่ยนะยิ่งขยันมากก็ยิ่งบาดเจ็บมากอะไรนะอันนี้เป็นอกุศลใหม่นะอกุศลเก่าก็ส่งผลให้ไปเรียนกรรมฐานแบบนั้นนะแล้วขยันมากนะทรมานตัวเองหนักเนี่ยสร้างอกุศลใหม่อกุศลเก่าอกุศลใหม่มาเจอกันสติแตกนะไม่ดีเพราะฉะนั้นเราหัดภาวนานะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่เราถนัดแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้จิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้นะต่อไปจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้บังคับนะเนี่ยฝึกอย่างนี้นะทุกวันพยายามฝึกไว้
นี่มีคำอีกคำหนึ่งนะคำว่าเป็นกลางหลวงพ่อสอนบอกว่าให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตที่เป็นกลางก็คือจิตที่ไม่หลงยินดียินร้ายพวกเราเคยรู้สึกไหมว่าเวลาเราภาวนานะบางทีเราเครียดนะเราเครียดจิตไงก็ไม่สงบบางทีก็ฟุ้งซ่านแหลกลานเลยฟุ้งทั้งวันฟุ้งทั้งคืนภาวนาไงก็ไม่สงบตรงนี้เพราะอะไรเพราะจิตเราไม่เป็นกลางถ้าจิตเราเป็นกลางจิตจะสงบนะถ้าจิตรู้ทันความไม่ตั้งมั่นจิตจะตั้งมั่นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือสมาธิสองประเภทจิตตั้งมั่นที่เราฝึกทำกรรมฐานอันหนึ่งจิตหลงแล้วรู้เนี่ยเราจะได้จิตตั้งมั่นจิตตัวเนี้ยเอาไว้ทำวิปัสสนากรรมฐานโดยตรงเลยนะเรียกว่าลักขณูปนิชฌานนี่ถ้าเราต้องการพักผ่อนเราเหนื่อยในการทำกรรมฐานเต็มทีแล้วนะหรือว่าตัวผู้รู้ของเราหายไปมีแต่ตัวผู้ฟุ้งซ่านอันนี้เราต้องทำสมถกรรมฐานอีกแบบหนึ่งนะคือทำกรรมฐานชนิดสงบเคล็ดลับในการทำสมถกรรมฐานชนิดสงบนะให้เราเลือกอารมณ์กรรมฐานที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจนี่จุดหนึ่งนะอันที่สองให้เราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นนะด้วยจิตที่เป็นกลางนะงั้นอย่างเราเริ่มต้นนะสมมติว่าเราหายใจนะหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตเราฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านไม่ใช่ไปพยายามทำให้จิตสงบนะยิ่งพยายามยิ่งล้มเหลวนะไม่ต้องพยายามจิตฟุ้งซ่านรู้ว่ามันกำลังฟุ้งซ่านอยู่รู้ลึกลงไปอีกหน่อยนึงไม่ชอบเลยไม่ชอบฟุ้งซ่านชอบสงบเนี่ยอาศัยสติอีกนั่นแหละรู้ทันจิตที่ชอบจิตที่ไม่ชอบสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นนะเพราะฉะนั้นเวลาทำสมถกรรมฐานชนิดสงบเรียกอารัมมณูปนิชฌานจิตจะสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะไม่ใช่จิตตั้งมั่นแล้วเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาผ่านไปแสดงใจรักนะอันนั้นเป็นสมาธิชนิดตั้งมั่นสมาธิสงบเนี่ยเคล็ดลับของมันหนึ่งรู้จักเลือกอารมณ์กรรมฐานนะอารมณ์กรรมฐานที่เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขอย่างหลวงพ่อใช้อานาปานสติพวกเราเรียนกับหลวงพ่อเราทำอานาปานสติแล้วไม่มีความสุขก็ไม่เอาไปเอาอันอื่นที่ทำแล้วสบายยกตัวอย่างเลยนะคนที่ใกล้ชิดหลวงพ่อมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะหนึ่งในสองคนนะคือพระอาจารย์นะพระอาจารย์นะกับคุณแม่เนี่ยตามหลวงพ่อมาตลอดพระอาจารย์นะรู้ว่าหลวงพ่อทำอานาปานสติแต่พระอาจารย์นะทำไม่ได้เพราะเป็นโรคจมูกตันหายใจไม่ออกถ้าหายใจไม่ออกทำอานาปานสติแล้วอึดอัดนะไม่สบายใจเลยนะพระอาจารย์ก็ไม่เอาพระอาจารย์ก็ใช้กรรมฐานอื่นใช้รู้สึกร่างกายนะใช้สัมปชัญญะบัพพะใช้อานาปานสติบัพพะไม่ได้ใช้สัมปชัญญะบัพพะเนี่ยรู้จักเลือกกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเองนะนี่ข้อที่หนึ่งเลยนะต้องรู้จักเลือกไม่ใช่ตามคนอื่นเขาพองยุบเราก็พองยุบพองไปพองมาก็โมโหตัวเองนะหรือเครียดโมโหวิทยากรโมโหอะไรเงี้ยไม่ได้เรื่องหรอกนะดูกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเองไม่มีกรรมฐานสำเร็จรูปนะทางใครทางมันนะเพราะฉะนั้นเราอยากให้จิตสงบแล้วก็เลือกทำกรรมฐานที่สบายใจที่เราถนัดที่เราสะดวกแล้วเราก็รู้อารมณ์กรรมฐานนั้นนะรู้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าหากจิตมันเกิดยินดีให้รู้ทันจิตมันเกิดยินร้ายให้รู้ทันส่วนเรานั่งหายใจไปหลวงพ่อหายใจอย่างเงี้ยแล้ววันนี้จิตไม่สงบเลยมีไหมหายใจไปแล้ววันนี้จิตไม่สงบเลยมีนะเคยได้ยินชื่อหลวงปู่เสาไหม
หลวงปู่เสาเป็นอาจารย์หลวงปู่มั่นนะหลวงพ่อพุธเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสาหลวงพ่อพุธไม่ใช่เรียนกับหลวงปู่มั่นเรียนกับหลวงปู่เสาตอนนั้นหลวงพ่อพุธเป็นเนนอยู่กับหลวงปู่เสานะแล้ววันหนึ่งหลวงปู่เสาเขาบอกหลวงพ่อพุธว่าเนนวันนี้จิตของข้าไม่สงบเลยนะหลวงพ่อพุธท่านบอกท่านสงสัยมากเลยพระอรหันต์อะไรจิตไม่สงบเลยนะวันนั้นจิตท่านไม่สงบเพราะจิตท่านเดินปัญญาท่านพิจารณาธรรมะอะไรต่ออะไรเห็นไหมสั่งมันได้ไหมมันสั่งไม่ได้นะอย่างเรานั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ยบางครั้งเราคิดว่าจะพักนะไม่เลยจิตออกไปเดินปัญญาเฉยเลยก็มีนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการความสงบแล้วจิตออกไปเดินปัญญาโมโหตัวเองละอะไรว่าอยากพักนั่นจะมาพิจารณาเกิดดับไม่เลิกอะไรเห็นจิตเกิดดับไม่เลิกนะหงุดหงิดขึ้นมาไม่ชอบให้รู้ทันที่ไม่ชอบนะไม่ชอบที่จิตออกไปเดินปัญญานะพอรู้ทันนะจิตเป็นกลางนะถ้าจิตเป็นกลางจิตจะหมดความดิ้นรนจิตหมดความดิ้นรนจิตสงบทันทีที่จิตไม่สงบเพราะจิตมันดิ้นรนนะง่ายๆแค่นี้เองนะเพราะงั้นอย่างหลวงพ่อหายใจอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มันอึดอัดนะใจมันฟุ้งซ่านนะพอใจมันฟุ้งซ่านเราไม่ชอบรู้ทันว่าใจไม่ชอบพอใจเป็นกลางใจก็หมดความดิ้นรนถ้าเราฟุ้งซ่านอยู่นะเรารู้ว่าไม่ว่าฟุ้งซ่านแล้วเราก็หงุดหงิดนะเราก็บังคับใหญ่เลยหาทางบังคับจะให้จิตสงบยิ่งบังคับมันก็ยิ่งดื้อนะไม่สงบหรอกทำไงก็ไม่สงบนะแต่พอเรารู้ทันว่าเนี่ยไม่ชอบเลยที่มันฟุ้งซ่านความไม่ชอบดับนะการดิ้นรนปรุงแต่งของจิตก็หมดทันทีที่จิตหมดความดิ้นรนปรุงแต่งจิตสงบทันทีเลยนะนี่มันเป็นเคล็ดลับนะเป็นเคล็ดวิชานะหลวงพ่อเลยไม่ได้สอนพวกเรานะทำกรรมฐานอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะสอนหลักวิชาให้แล้วเอาไปใช้ได้กับทุกกรรมฐานนะเหมือนตัวที่สรุปมาให้เนี่ยสรุปมาจากธรรมะจำนวนมากมายมหาศาลอาศัยทดลองผิดลองถูกมามากมายก็สรุปออกมาเหลือสั้นๆนิดเดียวเองถ้าเราต้องการให้จิตสงบเราก็เลือกอารมณ์กรรมฐานที่สบายนะมีความสุขแล้วก็รู้อารมณ์กรรมฐานนั้นไปแล้วถ้าจิตมันเกิดเพลิดเพลินพอใจนะชอบในความสุขความสงบให้รู้ว่าชอบตรงที่มันมีความสุขเกิดขึ้นนะแล้วเราไปชอบมันเราไม่รู้นะเราก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละไม่เข้าถึงความสงบระดับลึกซึ้งแต่ถ้ามีความสุขขึ้นมาใจมันชอบรู้ว่าชอบนะใจก็เลิกชอบใจเลิกชอบใจเป็นกลางจิตจะเข้าสู่อุเบกขาเห็นไหมก้าวจากความสุขขึ้นสู่อุเบกขานี่กระโดดขึ้นฌานที่ 4ไปแล้วนะจิตมีอุเบกขาไม่ใช่เรื่องยากหรอกอาศัยสตินะรู้เท่าทันความปรุงแต่งของจิตตัวเองไว้นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเวลาต้องการความสงบเมื่อไหร่นะเราก็มาทำกรรมฐานที่เราสบายใจที่เราคุ้นเคยแล้วทำไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะถ้าไม่สงบเราไม่ชอบให้รู้สงบแล้วชอบให้รู้เราจะก้าวไปสู่ความสงบที่ประณีตลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้นนะในที่สุดจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยกำลังของสมาธินะจิตตรงนี้มันคือจิตในระดับจตุทัฏฐฌานฌานที่4นะกับอรูปฌานอีก4ชนิดอันนี้จิตมันเป็นอุเบกขานะด้วยกำลังของฌานเนี่ยเป็นวิธีที่จะทำให้จิตสงบนะวิธีให้จิตสงบนะก็คือเป็นกลางถ้าไม่เป็นกลางยินดีกับความสุขก็จะเกิดความปรุงแต่งในการรักษาความสุขยินร้ายกับความฟุ้งซ่านก็จะเกิดความปรุงแต่งในการแก้ไขความฟุ้งซ่านนั่งแก้จิตไปอย่างนั้นนะภาวนาแล้วก็แก้จิตมันทั้งวันเนี่ยแล้วมันก็ไม่สงบสักทีเพราะมัวแต่นั่งแก้เลิกแก้ไปเลยแล้วรู้อย่างที่มันเป็นนั่นแหละนะแล้วก็ใจไม่เป็นกลางยินดียินร้ายขึ้นมารู้ทันแล้วไป
นะพอใจเป็นกลางปุ๊บสงบปั๊บเลยนะตัวนี้เป็นสมาธิสงบส่วนสมาธิตั้งมั่นสอนอยู่เรื่อยๆนะทำกรรมฐานนั่นแหละอันเดิมนั่นแหละแต่แทนที่จะสนใจอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานนะเปลี่ยนมาสนใจรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไปนะงั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหนีไปคิดแล้วรู้จิตหนีไปคิดแล้วรู้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจิตจะตั้งมั่นเองนะเนี่ยพอเรามีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยเป็นจิตที่เอาไว้เดินปัญญาจิตที่เป็นกลางเนี่ยจะให้พลังงานทำให้มีเรี่ยวมีแรงนะเพราะฉะนั้นจิตที่สงบด้วยอารมณูปนิชฌานมีประโยชน์นะทำให้จิตมีกำลังส่วนจิตตั้งมั่นนั้นมีประโยชน์อย่างยิ่งเอาไว้เจริญปัญญาได้ถ้าจิตสงบเนี่ยไม่เดินปัญญาหรอกนะจะเฉยๆอยู่นะนี่พอเรามีจิตอย่างนี้แล้วทั้งตั้งมั่นและเป็นกลางแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งแล้วเป็นกลางอยู่เฉยๆซื่อบื้ออยู่งั้นนะเพลิดเพลินมีความสุขอยู่เฉยๆไม่ใช่เนี่ยที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะว่าทำสมาธิไปหายใจไปพุทโธไปนะจนจิตตั้งมั่นและเป็นกลางแต่ท่านไม่ได้แจกแจงเอาว่าทำยังไงตั้งมั่นทำไงเป็นกลางท่านให้ท่านไปทำเอาเองนะทำอยู่หลายปีในที่สุดได้จิตตั้งมั่นและเป็นกลางนะแล้วก็รักษาจิตแล้วคราวนี้เพราะว่ากว่าจะได้มาเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญนะมันได้มาแล้วโอ้นี่ของวิเศษเลยก็จับไว้แน่นเลยนะรักษาจิตเอาไว้นิ่งๆสงบอยู่งั้นนะไม่ยอมเดินปัญญานะเรียกว่ามีเครื่องมือแล้วแต่ไม่เอาเครื่องมือไปหาผลประโยชน์นะครูบาอาจารย์ท่านก็จะไล่ให้ออกมาเดินปัญญาอย่าไปติดสงบอยู่นะให้ออกมาเดินปัญญาถ้าจิตติดสมาธิลึกเงี้ยนะท่านให้ดูกายอันนี้ในอภิธรรมก็สอนนะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเหมาะกับพวกสมถายานิกคือพวกเล่นฌานนะเนี่ยตำรากับปริยัติกับปฏิบัตินะมันตรงกันนะให้ภาวนาให้เป็นเท่านั้นนะมันตรงกันเคยอ่านประวัติหลวงตามหาบัวไหมตอนที่ท่านเข้าไปหาหลวงปู่มั่นใหม่ๆนะหลวงปู่มั่นก็สอนท่านพุทโธท่านก็พุทโธพุทโธนะให้จิตสงบตอนเช้าเจอหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็ถามไงมาหาจิตเป็นยังไงจิตสงบครับหลวงปู่มั่นก็เฉยๆนะก็ดีแล้วอีกวันหนึ่งถามสงบครับก็ดีแล้วพอนานๆนะท่านบอกอยากเป็นสมาธิฤาษีเหรอนะให้ออกมาเดินปัญญานี่ออกมาพิจารณาร่างกายไปเลยอาจารย์มหาบัวท่านเล่านะตอนนั้นบอกว่าพอหลวงปู่มั่นให้ออกมาเดินปัญญาท่านก็พยายามนะออกมาดูร่างกายปุ๊บพอดูร่างกายปุ๊บจิตกลับเข้าไปสงบอีกแล้วเพราะมันติดสมาธินะท่านบอกว่าต้องฝืนในการเดินปัญญานี้ต้องฝืนมากเลยนะทีแรกก็ต้องฝืนมากมายนะเพื่อให้จิตสงบพอสงบลึกเกินไปนะนานไปก็ต้องฝืนให้มันออกมาเดินปัญญาออกมาพิจารณาร่างกายอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆไม่ยอมเลยนะออกมาดูกายนิดเดียวหนีกลับเข้าหาความสงบอีกแล้วพอฝึกพยายามทุกวันนะก็เดินปัญญาได้หลวงปู่มั่นก็ถามเป็นไงท่านมหาบอกเดินปัญญาอยู่ครับทุกวันก็บอกว่าเดินปัญญานะสุดท้ายก็โดนดุอีกนะก็ต้องทำสมาธิด้วยนะไม่ใช่เอาแต่เดินปัญญารวดไปเลยถ้าสมาธิไม่พอมันไปไม่ได้หรอกถ้าปริยัติเขาจะบอกเลยสมาธิไม่พอนะมันจะเป็นเกิดวิปัสสนูปกิเลสนะเนี่ยพอเรามีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางแล้วนะต้องเอาออกมาเจริญปัญญาในพระไตรปิฎกท่านใช้คำนี้พอจิตถึงอุเบกขาแล้วนะจิตเป็นกลางแหละสงบแล้วก็เป็นกลางตั้งมั่นแล้วเนี่ยให้โน้มน้อมจิตเนี้ยไปเพื่อญาณทัศนะญาณทัศนะนะญาณแปลว่าปัญญาทัศนะคือการเห็นนะเห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยปัญญานี่เห็นอะไรนะก็เห็นความจริงเบื้องต้นก็คือเห็นความจริงว่ากายนี้ใจนี้ประกอบด้วยขันธ์ห้านี่มีญาณแล้วมีปัญญาแล้วเห็นความจริงเบื้องต้นแล้วกายนี้ใจนี้เป็นขันธ์ห้ามารวมกันมาประชุมกันนะด้วยเหตุด้วยปัจจัยต่างๆแล้วเสร็จแล้วก็จะเห็นด้วยปัญญาต่อไปอีกมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะเห็นมันเกิดดับไปต่อมาจิตมันเกิดเบื่อ
นะเกิดกลัวเกิดรู้สึกว่าไม่มีสาระแก่นสารนะจิตเกิดความรู้สึกงี้นะก็เป็นปัญญาที่สูงขึ้นมานะอันเนี้ยให้รู้ทันเข้าไปอีกนะจนกระทั่งจิตมันเป็นกลางขึ้นมาอีกเห็นไหมอาศัยกำลังของสมาธิมาช่วยนะจิตที่จะเป็นกลางขึ้นมาได้ด้วยแล้วก็จะหาจิตมันจะเริ่มดิ้นรนว่าทำยังไงจะหลุดพ้นเนาะทำไงจะได้มรรคผลทำไงจะเจอพระนิพพานอะไรเงี้ยนะหาทางดิ้นรนยังไงมีสติตามรู้ความดิ้นรนปรุงแต่งแสวงหาของจิตไปในที่สุดมันก็รู้ทันนะหายังไงก็ไม่ได้ตรงที่หลวงพ่อภาวนานะทุกวันนะตั้งแต่ตื่นนอนนะตั้งแต่เป็นโยมอะพอตื่นนอนปุ๊บนะมันจะคิดเลยวันนี้จะภาวนาแบบไหนดีวะนะคิดอย่างนี้นะจะทำไงดีจะปฏิบัติยังไงแล้วมันจะดีกว่านี้อีกนะเนี่ยแสวงหาแล้วนะแสวงหาว่าทำไงจะดีทำไงจะได้พ้นไปสักทีพอคิดว่าทำอย่างนี้น่าจะดีแล้วลงมือทำไปทั้งวันนะพยายามทำไปบางทีทำ3 วัน 7 วันนะทำไปเดือนหนึ่งเพราะว่าไม่ดีจริงนะไม่ทำอย่างนี้ใช้ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ในที่สุดจิตก็จนมุมไม่ทำมันแล้ววะนะรู้มันอย่างที่มันเป็นนะค่อยๆรู้ไปก็เห็นมันเกิดดับไปเรื่อยรู้อย่างที่มันเป็นในที่สุดปัญญามันก็เกิดนะเพราะเราไม่เข้าไปหลงไม่ไปแทรกแซงจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยเป็นเส้นทางนะที่เราจะต้องเดินขั้นแรกก็เตรียมจิตให้พร้อมที่จะเจริญปัญญาจิตที่พร้อมเจริญปัญญาก็เป็นจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยเป็นจิตที่มีลักขณูปนิชฌานจิตจะตั้งมั่นวิธีฝึกให้ได้จิตตั้งมั่นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้จิตหลงไปคิดแล้วรู้หลงไปคิดแล้วรู้ที่จริงรู้ทันจิตอย่างอื่นก็ได้เช่นขี้โมโหจิตโกรธแล้วรู้จิตโกรธแล้วรู้ไปเรื่อยๆนะจิตก็จะตั้งมั่นได้เหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้โกรธบ่อยเท่ากับหลงนะหลงคิดนี่มันเกิดทั้งวันเลยโกรธนี่นานๆโกรธทีบางคนไม่โกรธเลยนะบางคนโกรธแล้วก็ไม่อาฆาตนะให้จะไปดูจิตที่อาฆาตไม่มีเนี่ยไปดูของไม่มีไปเห็นอะไรก็ดูเฉยของที่มีของที่มีคือจิตที่หลงคิดเนี่ยมีแน่นอนนะหลงทั้งวันนะเพราะงั้นทำกรรมฐานนะจิตหลงคิดแล้วรู้หลงคิดแล้วรู้ในที่สุดจะได้จิตที่ตั้งมั่นจิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่ไม่หลงไม่โคลงเคลงไม่คลอนแคลนไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะส่วนจิตที่เป็นกลางนะตัวนี้จะทำให้จิตมีพลังนะเป็นอารัมมณูปนิชฌานทำกรรมฐานไปนะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นไปหงุดหงิดรำคาญไม่ยอมสงบสักทีรู้ทันว่าไม่ชอบนะอยากสงบนะชอบความสงบรู้ทันว่าเนี่ยกำลังหิวความสงบอยู่นะพวกเรียกพวกหิวแสงหลวงพ่อเมื่อก่อนก็หิวแสงเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่หิวแสงในศัพท์แบบนี้หลวงพ่อนั่งสมาธิไปนะพอลมระงับเนี่ยมันกลายเป็นแสงนะเป็นแสงขึ้นมานะหิวแสงคือนั่งสมาธิทีไรอยากให้มีแสงทุกทีเลยนะหิวแสงนะนี่จิตไม่เป็นกลางนะจิตชอบอันเนี้ยพอจิตชอบจิตก็ปรุงแต่งนะทำยังไงมันจะเกิดแสงวะนะหรือถ้ามันฟุ้งซ่านทำยังไงมันจะไม่ฟุ้งซ่านวะมันจะมีคำว่าธรรมขึ้นมาแล้วนะตรงที่ทำขึ้นมานั่นแหละจิตฟุ้งซ่านไปเรียบร้อยแล้วยังไงก็ไม่สงบหรอกนะถ้าจิตไม่ทำเลยจิตถึงจะสงบนะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะท่านเคยพูดไว้ตัวหนึ่งนะบอกหยุดเป็นตัวสำเร็จนะหยุดเป็นตัวสำเร็จหยุดไล่หยุดความปรุงแต่งนะเราหยุดนะคือหยุดด้วยปัญญานะไม่ใช่หยุดเพราะว่าทำสมาธิเพ่งให้หยุดในนั้นใช้ไม่ได้นะมีปัญญาจิตไม่ยอมหยุดดิ้นไปด้วยความยินดีให้รู้ทันดิ้นด้วยความยินร้ายให้รู้ทันนะแล้วจิตจะหยุดเองนะพอเราชำนาญขึ้นนะเรานึกจะทำความสงบเมื่อไหร่ก็ได้นะเนี่ยมันปาทันทีนะสงบได้ในเวลาปุ๊บเดียวนะงั้นค่อยๆฝึกพอเรามีจิตที่ตั้งมั่นนะมีจิตที่เป็นกลางจิตที่เป็นกลางเนี่ยทำให้เกิดกำลังเรามีจิตตั้งมั่นแล้วไปเดินปัญญารวดไปเลยนะจิตจะหมดแรงจิตหมดแรงนี้กลับมาทำความสงบใหม่
นะนี่จิตมาทำความสงบไหมโอ้ไม่ยอมสงบมาฟุ้งก็ต้องรู้มันว่าไม่ชอบความฟุ้งซ่านนะพอใจเป็นกลางปุ๊บสงบทันทีเลยนะนี่ล้วนแต่เป็นเคล็ดวิชานะถ้าเป็นวิชากำลังภายในเนี่ยเป็นเคล็ดวิชาไม่ใช่กระบวนท่านะกระบวนท่าไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าเคล็ดของวิชาเนี้ยให้แม่นกันแล้วกันแล้วไม่ว่าต่อไปไม่ว่าเราทำกรรมฐานอะไรนะมันใช้ได้หมดอ่ะถ้าเราต้องการความสงบนะถ้าเราชำนาญจริงนะเราดูใบไม้ไหวก็สงบแล้วนะดูน้ำไหลก็สงบทันทีนะถ้าทำอะไรก็ได้สงบแล้วคือพอน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวปุ๊บสงบทันทีเลยเพราะจิตไม่ยินดียินร้ายนะไม่ชอบอันนั้นไม่เกลียดอันนี้จิตเป็นกลางปั๊บนะสงบเลยนะเพราะงั้นมันมีเคล็ดวิชานะวันนี้สอนแบบไม่ปิดบังคล้ายๆสอนสูตรอะไรสักอย่างหนึ่งให้แล้วรู้เอาสูตรไปใช้ให้ได้ก็แล้วกันนะตั้งมั่นก็นิดเดียวรู้ทันความไม่ตั้งมั่นนะถ้าต้องการสงบเป็นกลางไว้งั้นหลวงพ่อถึงบอกว่ามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงวงเล็บด้วยจิตที่ตั้งมั่นได้เป็นกลางนะการรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงคือการเจริญปัญญาสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเกื้อหนุนการเจริญปัญญาคือสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิก็คือสภาวะที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนั่นแหละนะนี่ตั้งมั่นมันอันหนึ่งนะเป็นกลางอันหนึ่งตั้งมั่นเอาไว้เดินปัญญาเป็นกลางนี่เอาไว้ชาร์จพลังให้จิตมีเรี่ยวมีแรงนะเพราะฉะนั้นวันไหนเราเหนื่อยนะโอ้จิตเราฟุ้งซ่านมากเลยไม่ต้องพยายามทำให้สงบหรอกนะทำไงก็ไม่สงบให้รู้ทันเลยเนี่ยกำลังไม่ชอบเลยหรือในนี้นะก็มีนะมีพระบางองค์นะส่งกันบ้านหลวงพ่อโอ้วันนี้ทำไมมันมืดไปหมดมันมึนไปหมดมืดจะทำยังไงก็ไม่หายว่าไปทำมันทำไมอ่ะให้รู้สิว่ากำลังไม่ชอบไอ้ความมืดมัวนี้อยู่พอรู้ว่าไม่ชอบปุ๊บจิตเป็นกลางปั๊บนะหายทันทีเลยนะเพราะสมาธิมาทันทีเลยจิตตั้งมั่นขึ้นมาจิตเป็นกลางปุ๊บนะมีกำลังขึ้นมาทันทีเลยนะพอมีกำลังขึ้นมาจิตเคลื่อนเรารู้ปุ๊บเกิดตั้งมั่นทันทีเลยนะงั้นวิธีที่จะฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นกลางสอนแล้วนะตัวเนี้ยถ้าเราไม่มีเราไม่สามารถเจริญวิปัสสนาได้จริงหรอกเพราะว่าในตำราก็สอนนะอภิธรรมมาสอนนะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานี่ปัญหามันคือไม่รู้จักว่าสัมมาสมาธิเป็นยังไงเนี่ยแจกแจงให้ฟังแล้วนะว่าสัมมาสมาธิคือสภาวะที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะงั้นเอาตัวนี้ไปใช้นะเพราะงั้นสมาธิที่ถูกมันมีสองอันนะอารามณูปนิชฌานก็ถูกนะแต่ต้องมีสติลักขณูปนิชฌานก็ถูกก็ต้องมีสติด้วยนะเนี่ยฝึกอย่างนี้นะแล้วการปฏิบัติจะไม่ยากเกินไปวันไหนใจฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านอยากสงบรู้ว่าอยากสงบเลยนะง่ายวันนี้จิตมืดไปหมดแล้วรู้ว่าจิตมืดไม่ชอบเลยรู้ว่าไม่ชอบสว่างทันทีเลยนะง่ายๆแค่นี้เองแล้วก็จิตไหลแล้วรู้จะตั้งมั่นขึ้นมาพอมีจิตตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงมากพอนะตัวเป็นกลางทำให้จิตมีแรงนะแล้วก็มีกำลังแล้วก็ตั้งมั่นเอาไปเดินปัญญาอย่าเฉยๆอยู่นะเดินปัญญาก็คือสติระลึกรู้กายนะไม่ใช่รู้อยู่ที่จิตนิ่งๆเฉยๆอย่างนั้นนะอันนั้นใช้ไม่ได้ไม่เดินปัญญานะสติระลึกรู้กายเนี่ยจิตตั้งมั่นและเป็นกลางจะเห็นไตรลักษณ์ของกายสติระลึกรู้เวทนาถ้าจิตตั้งมั่นและเป็นกลางจะเห็นไตรลักษณ์ของเวทนานะถ้าจิตตั้งมั่นและเป็นกลางสติระลึกรู้สังขารปรุงดีปรุงชั่วทั้งหลายจิตก็จะตั้งมั่นนะมันจะเป็นกลางนะจะเกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ขึ้นมานะมันจะอันเดียวกันนะในสติปัฏฐานทั้งสี่ขอให้มีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางสติระลึกอะไรนะอันนั้นแสดงไตรลักษณ์ทั้งหมดนะจะแสดงไตรลักษณ์เราเห็นไตรลักษณ์นั่นแหละที่หลวงพ่อใช้คำว่าเห็นตามความเป็นจริง
ความเป็นจริงคือไตรลักษณ์นะอสุภกรรมฐานไม่ใช่ความจริงนะไม่ใช่ไตรลักษณ์อสุภะแต่ทำไปแล้วดีไหมดีดียังไงเอาไว้ข่มราคะถ้าจิตไม่ฟุ้งไปด้วยกำลังของราคะเห็นไหมจิตก็สงบก็เป็นวิธีทำให้สงบอย่างหนึ่งนะแต่ว่าไปแก้ทีละตัวมีราคะก็ทำพิจารณาอสุภะมีโทสะก็เจริญเมตตาอะไรนะมีวิธีเยอะแยะเลยแก่นของมันมีอันเดียวนะเป็นกลางนะเป็นกลางกับทุกอันนะสงบทันทีเลยนะวันนี้สอนเคล็ดวิชาให้ก็ไปทำเอาเองนะเข้าใจเปล่าไม่เข้าใจก็ไม่ยากเดี๋ยวก็ไปลง YouTube ให้ก็ไปดูแล้วดูอีกนะฟังแล้วฟังอีกธรรมะที่หลวงพ่อเทศนะไม่ได้มโนเทศนะเทศออกมาจากใจจริงๆเพราะฉะนั้นเราฟังด้วยใจที่เปิดใจที่รับความรู้ใหม่ๆได้นะเปิดใจฟังแล้วฟังอีกนะคงไม่โง่ถึงขนาดไม่รู้เรื่องหรอกนะฟังไปแล้วเวลาฟังครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกเข้าใจฟังครั้งที่สองมันเข้าใจต่างกับตะกี้หน่อยเองนะฟังครั้งที่10เข้าใจไม่เหมือนตะกี้ละนะความรู้ความเข้าใจนั้นจะประณีตลึกซึ้งขึ้นเป็นลำดับนะพอเข้าใจแจ่มแจ้งโลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์นะเห็นตัวนั้นแหละก็จะพ้นทุกข์แล้ววันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะพอสมควรแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายพระอาจารย์เขาก็จะไปเทศให้คอร์สจีนนะของเมื่อวานหลวงพ่อไปเทศตอนเช้าคุณแม่ไปเทศตอนบ่ายวันนี้พระอาจารย์จะไปเทศตอนบ่ายเพราะตอนเช้าหลวงพ่อเทศอยู่นี้นะรวมความแล้วหลวงพ่อเทศเยอะเลยนะพรุ่งนี้เช้าหลวงพ่อก็เทศนะแล้วตอนบ่ายคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ไปวันจันทร์นะไม่รู้ใครเป็นใครแล้วนะเยอะก็ไปช่วยกันทำงานแต่ยังไงมันก็หนีไม่พ้นหลักที่หลวงพ่อบอกนี่หรอกนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้เบอร์ 6ดีใจจะออกนอกหน้าเลยตื่นเต้นแล้วถึงเวลาตรวจการบ้านเบอร์ 1ไม่ต้องกลัวหรอกเบอร์ 1ภาวนาดีไม่ต้องตกใจภาวนาใช้ได้อยู่แล้วละเบอร์ 1ทำรูปแบบด้วยการดูกายหายใจดูลมแล้วแต่ว่าอะไรชัดระหว่างวันดูอิริยาบถหลังเปลี่ยนยาจิตเวชมีผลข้างเคียงคือกระวนกระวายจดจ่อกับอารมณ์อันเดียวไม่ได้จิตไม่มีกำลังฟุ้งมากทั้งวันหมอลดยาแล้วดีขึ้นบ้างอาการของโรคกลับมาเล็กน้อยแต่เป็นกลางได้ง่ายกว่าความกระวนกระวายจากผลของยาขอคำแนะนำค่ะเห็นไหมมันไม่ได้หนีจากหลักที่หลวงพ่อบอกนี่หรอกนะจิตไม่ตั้งมั่นเลยเป็นกลางไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเป็นกลางจิตจะไม่ดิ้นรนจิตไม่ดิ้นรนจิตจะสงบนะที่ทำอยู่นะดีนะดีมากๆด้วยพูดถึงจิตเวชนั้นตอนนี้มันไม่ใช่โรคประหลาดนะหลวงพ่อเห็นสถิติเมื่อปี64หลังจากนั้นยังไม่เห็นคนไทยเป็นโรคซึมเศร้า1,500,000นะคนเดี๋ยวนี้ใช่ไหมมีอยู่มีกินมีความสุขมีความสบายทางวัตถุมากขึ้นนะก็เป็นโรคซึมเศร้าเยอะนะเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมจะเป็นได้เครียดจัดกังวลมากๆเลยชีวิตมองไม่เห็นทางออกสุดท้ายก็ซึมเศร้าบางคนก็หนีโลกนะหลบโลกพวกญี่ปุ่นนะพวกคนหนุ่มคนสาวมีโรคอยู่อันหนึ่งโรคฮิคิโคโมริจริงก็คือโลกอยู่กับโลกเขาไม่ได้นะหลบตลอดเวลานะเผชิญหน้าอะไรกับความจริงของชีวิตอะไรไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นโรคสามัญประจำบ้านไปแล้วนะโรคเนี้ยใครก็เป็นได้แล้วเขาพบว่ายิ่งนานวันนะคนที่อายุน้อยๆนะเริ่มเป็นเยอะขึ้นแต่ก่อนหน้าคนที่ทำงานหนักๆนะก็เป็นเดี๋ยวนี้เด็กๆก็เป็นเพราะชีวิตมันเคร่งเครียดเกินไปมันต้องแข่งขันมากมายอย่างตอนหลวงพ่อเด็กๆเนี่ยในบ้านเราพี่น้องเยอะแยะเลยในบ้านเป็นครอบครัวขยายปู่ย่าตายายอยู่คนเยอะแยะเลยคนนี้ดุเราก็วิ่งไปให้อีกคนหนึ่งปลอบนะย่าว่าเราก็วิ่งไปหายายยายก็ไปว่ากับย่าเราสบายเนี่ยเห็นไหมมีคนเข้าข้างอย่างเงี้ยชีวิตรีแลกซ์มากเลยเวลาปิดเทอมก็ไปเล่นวิ่งเล่นได้เรียนหนังสือเสร็จกลับมาบ้านนะมีเวลาไปปลูกต้นไม้ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะมีอะไรให้ทำทุกวันนี้มีแต่เรื่องเรียนพิเศษแข่งตลอดเวลานะคนมันก็เครียดนะทำมาหากินก็เครียดอะไรก็เครียดไปหมดนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปรังเกียจจิตแพทย์นะจำเป็นนะแล้วก็หลวงพ่อแนะนำเลยนะถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคเครียดเป็นโรคผิดปกติทางจิตใจเลยไปหาจิตแพทย์เขานะอย่ามาหาหลวงพ่อนะเดี๋ยวหลวงพ่อเป็นไปด้วยนะไม่ใช่เวลาที่จะมาหาพระเป็นเวลาที่ต้องไปหาหมอจะมาหาพระก็คือสุขภาพจิตดีแล้วนะมาเรียนกรรมฐานไว้อันนี้จะเกิดภูมิต้านทานจะเกิดภูมิคุ้มกันนะไม่เป็นโรคเครียดเบอร์หนึ่งดีแล้วล่ะไปทำต่อจิตมัวไปนิดนึงแล้วรู้สึกไหมเป็นกลางลองเป็นกลางนะจะดีทันทีเลยเบอร์สองทำในรูปแบบโดยนั่งสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจเป็นวิหารธรรมขอหลวงพ่อชี้แนะข้อบกพร่องครับจิตยังไม่เข้าฐานนะมันสงบแต่มันอยู่ข้างหน้าลองหายใจให้หลวงพ่อดูซิหายใจเฉยๆไม่บังคับแรงไปแล้วหายใจไปด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกไหมว่าจิตตรงนี้กับจิตตะเกียบไม่เหมือนกันแล้วนะตะกี้ไม่ใช่นะจิตไปว่างๆสว่างอยู่ข้างนอกนะถ้าตัวนี้ผิดนะเสียเวลามันไม่ย้อนเข้ามาที่กายที่ใจพอไม่มาที่กายที่ใจก็ไม่สามารถเห็นความจริงของกายของใจได้ยังไม่เห็นหรอกว่ากายนี้คือทุกข์จิตนี้คือทุกข์ก็วางไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าให้ใจไหลออกไปข้างนอกให้ใจตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ถ้าตั้งไปนานๆเหนื่อยก็พักผ่อนนะทำความสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวเบอร์สามนั่งสมาธิวันละ2 ครั้งสวดมนต์ทุกวันระหว่างวันเห็นความคิดตัวเองและเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามมาทันบ้างหลงบ้างเห็นตัวเองไม่ได้ดีอย่างที่คิดเห็นความคิดที่ชอบว่าผู้อื่นมีมานะอัตตาราคะฟุ้งในธรรมทำในรูปแบบแล้วจิตเศร้าหมองเมื่อรู้ว่าไม่มีตัวเราขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยครับที่พูดมาวันนี้เอาไปทำนะมันตอบโจทย์ทั้งหมดที่พูดมานั่นแหละขณะนี้เราบังคับตัวเองอยู่หรือเปล่าดูออกไหมทำกรรมฐานไปนะรู้ไปสบายๆรู้ไปปกติไม่ไปบังคับจิตนี่บังคับจิตเยอะไปนะบังคับจิตมันจะเครียดนะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะสงบแล้วยินดีรู้ทันไม่สงบแล้วยินร้ายรู้ทันนะรู้ไปสบายให้สบายกว่านี้อีกหน่อยลืมตาขึ้นก่อนแยกเขี้ยวซิแยกเขี้ยว
อย่าไปน้อมจิตแบบตะกี้นะน้อมไปแล้วมันจะไปติดซึมอยู่ข้างในไม่ดีหรอกรู้สึกไปนะอย่างนี้ไม่เหมือนตะกี้รู้สึกไหมเห็นไหมร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหวนะเนี่ยค่อยรู้สึกไปด้วยจิตปกติอย่างเนี้ยตรงนี้เป็นจิตหลงคิดรู้ทันว่าจิตหลงคิดนะทำกรรมฐานไปนะแล้วก็ถ้าจิตไม่เป็นกลางไปบังคับมันนะอยากดีนะบังคับมันเคร่งเครียดขึ้นมาให้รู้ทันไม่บังคับนะเป็นกลางให้จิตที่จะมีแรงสงบนะแล้วคราวนี้ก็คอยรู้ทันเวลามันไหลฉลับซ้ายฉลับขวาเนี่ยมันหนีไปคิดแล้วเห็นไหมรู้อย่างนี้นะแล้วในสุดจิตก็จะตั้งมั่นและเป็นกลางขึ้นมาแล้วคราวนี้พอสติระลึกรู้อะไรก็จะเห็นไตรลักษณ์ระลึกรู้รูปก็เห็นไตรลักษณ์รู้นามก็เห็นไตรลักษณ์เบอร์สี่ทำในรูปแบบโดยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจระหว่างวันดูร่างกายเคลื่อนไหวดูจิตเห็นว่าจิตมีความอยากดีติดการประคองรักษาจิตถูกพอมีอาการแน่นไม่ชอบอยากหายพอหายแน่นก็อยากรักษาไว้เห็นว่าจิตบังคับไม่ได้ขอหลวงพ่อเมตตาให้คำแนะนำด้วยค่ะมันยังเห็นไม่พอนะมันเห็นว่าจิตบังคับไม่ได้แต่ก็พยายามบังคับนะถ้ามันเห็นจริงนะว่าจิตบังคับไม่ได้จะไม่บังคับจะเป็นกลางนะดีนะที่ฝึกอยู่ใช้ได้ทางผ่านมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะรุ่มดอนบ้างเป็นเรื่องปกตินะจุดที่มีปัญหามากที่สุดคือแอบไปประคองจิตให้นิ่งๆนะเพราะว่าอยากดีรู้สึกไหมเราจะต้องเป็นคนดีเป็นผู้ร้ายก็ได้นะแต่เป็นผู้ร้ายที่มีสติไว้นี่มีกิเลสเกิดแล้วรู้มีกิเลสเกิดแล้วรู้ทันนะไม่ต้องดีนักก็ได้เป็นคนดีมันเหนื่อยแต่ไม่ชั่วหลงแล้วรู้ไหมประคองแล้วรู้ไหมอย่าประคองจิตเอาไว้นะนักปฏิบัติเกือบ100นะประคองจิตมันก็เลยอยู่แค่นั้นนะพัฒนายากอย่าไปประคองมันให้รู้มันไม่ใช่ให้ไปประคองมันนะยิ้มหวานอย่าหมกมุ่นกับการปฏิบัตินะหมกมุ่นกับการปฏิบัตินะมันจะไปเพ่งเข้าไปเรื่อยๆไปหางานอะไรที่ใช้ร่างกายเคลื่อนไหวไว้นะแล้วก็เห็นร่างกายมันทำงานจิตเป็นคนรู้คนดูไปเรื่อยๆจะได้ไม่ติดอย่างที่เป็นอยู่นี้ไปทำงานเขานะเบอร์5ทำถูกแล้วเบอร์5หายใจลึกๆไว้นะเพราะว่าเราจะช็อกแล้วหายใจไว้เอาละหายใจด้วยแบบปกติได้นะเวลาที่จิตเราตื่นเต้นจิตเราตกใจจิตเราเคร่งเครียดอันนี้ทุกคนเลยนะหายใจไว้นะมันตื่นเต้นนะหายใจลืมเรื่องที่ตื่นเต้นไปก่อนเดี๋ยวจิตมันก็สงบลงมาพอละตรงนี้ใช้ได้แล้วนะถามหรือยังเบอร์5โอ้ยังไม่ถามเอาไปทุกวันทำในรูปแบบบริกรรมพุทโธสลับสัมปติฉามิและคาถาเงินล้านระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวบางครั้งรู้สึกเหมือนแยกธาตุแยกขันธ์ได้มีปัญญาเกิดขึ้นเองไม่แน่ใจว่าที่ปฏิบัติมาถูกต้องหรือไม่คะถูกนะแต่ใจมันยังฟุ้งอยู่ทำอีกสวดคาถาเงินล้านนะอย่าไปอยากได้นะถ้าสวดคาถาเงินล้านแล้วอยากได้เนี่ยจิตไม่มีพลังนะสวดไปงั้นแหละ
ได้มันก็ได้มีบุญเก่ามามันก็ได้เองแหละถ้าไม่เคยทำอะไรมาเลยไปสวดให้ตายมันก็ไม่ได้หรอกนะยังไงมันก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรมคาถาเงินล้านก็ไม่ต่างกับคาถาอื่นนะถ้าใจเรามีกรรมฐานสักอันหนึ่งอย่างเราบริกรรมคาถาเงินล้านเรื่อยๆใจไม่วอกแวกหนีไปที่อื่นนะใจก็สงบแต่ถ้าบริกรรมคาถาเงินล้านแล้วก็อยากได้เงินล้านใจจะไม่สงบนะให้บริกรรมไปด้วยใจธรรมดานะถ้าทำด้วยใจโลภไม่ได้กินหรอกนะใช้ไม่ได้เนี่ยคาถาเงินหมื่นคาถาเงินแสนอะไรก็เหมือนกันหมดแหละนะสุดท้ายก็ต้องไปทำมาหากินถึงจะได้เงินนะทำไปนะท่องไปคาถาเงินล้านเพราะว่าเราชอบถ้าเราชอบเราก็ท่องไว้อยู่กับอารมณ์ที่ชอบใจมันสงบง่ายแต่อย่าอยากนะถ้าใจไม่เป็นกลางใจไม่มีวันสงบหรอกท่องคาถาไปแล้วก็อยากโน้นอยากนี้อยากรวยอะไรเงี้ยไม่สงบนะเพราะฉะนั้นตัวที่ทำให้เราสงบเป็นกลางนะดูร่างกายไว้นะเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนนะร่างกายนี้เป็นหนังหุ้มกระดูกอยู่นะดูอย่างนี้เรื่อยๆนะดูร่างกายมีหนังหุ้มอยู่นะข้างในมีกระดูกมีเนื้อมีตับไตไส้พุงนะดูอย่างนี้บ่อยๆนะอันนี้เรื่องเฉพาะตัวนะไม่คนอื่นไม่เกี่ยวเบอร์ 6กิเลสเยอะโกรธสั้นลงเห็นความอยากดับได้เหมือนความโกรธไม่แน่ใจเรื่องเจริญแล้วเสื่อมเพราะเกรงว่าจะมาจากปฏิบัติไม่ถูกเพ่งและหลงเยอะนั่งสมาธิไม่เป็นผิดมากกว่าถูกใช้เคลื่อนไหวช่วยสมาธิไม่พอขึ้นวิปัสสนามีอะไรต้องระวังไหมคะมันโลภนะคำเดียวเลยนะไปรู้ทันตัวนี้ไว้ถ้าใจเราโลภมันจะดิ้นนะมันอยากให้รู้ทันใจที่โลภอ่ะมันเกิดบ่อยมากเลยเวลาเราคิดถึงการปฏิบัติตัวโลภมันจะเกิดผลักดันให้ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้รู้ทันไหมนะเบอร์ 7ในรูปแบบอยู่กับลมหายใจเป็นหลักบางทีเห็นขันธ์แยกได้เองเห็นกายกับจิตคนละส่วนกันเห็นแล้วใจชอบรู้ไม่ค่อยทันเห็นตัวอยากดีมีมานะในชีวิตประจำวันคอยรู้สึกที่อิริยาบถใจร้อนขี้รำคาญคอยย้อนมาดูใจตัวเองชีวิตมีความสุขมากขึ้นปล่อยวางอะไรได้ง่ายขึ้นต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะทำอีกทำไปเรื่อยๆนะแล้วมันดีเองแหละเราไม่ได้ปฏิบัติเอาความสุขความสงบนะไม่ได้ปฏิบัติกระทั่งเอาความดีความสุขความสงบความดีมันเป็นของแถมนะมีสติอยู่กับปัจจุบันไปเบอร์ 6อย่างนี้หลงนะเนี่ยขนาดจงใจไปทำเนี่ยหลงนะคิดเนี่ยเบอร์ 5ใช้ได้นะดูเข้าไปในกายอย่างนั้นนะทะลุทะลวงเข้าไปในกายนะกำลังของจิตมันพอทำได้ถึงเวลาเข้ามาสวดคาถาเงินล้านไปมันก็ไม่ต่างกับพุทโธเบอร์ 7ใจมันยังฟุ้งหน่อยหนึ่งนะพยายามไหว้พระสวดมนต์พยายามแผ่เมตตาอะไรเงี้ยทำไปให้ใจมันสงบร่มเย็นนะตรงนี้หลงนะตรงนี้บังคับให้มันนิ่งมากไปลองหันซ้ายหันขวาสิหันช้าๆไม่ต้องเร็วหรอกนะเร็วเดี๋ยวคอเคล็ดเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวไหมนะดูร่างกายเคลื่อนไหวเหมือนดูหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะ
คอยรู้สึกไปอุ๊ยไม่ต้องทำอย่างนั้นไม่มีใครเขาหันหน้าแบบนั้นหรอกหันหน้าอย่างเงี้ยนะไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอกหันนะหันนะหันหันธรรมดาธรรมดาพอละหันมากเดี๋ยวคอเคล็ดรู้สึกไหมหน้าเนี้ยมันกำลังยิ้มอยู่รู้สึกไหมร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยพยักหน้านะรู้สึกไปเรื่อยๆนะมีอะไรในร่างกายเกิดขึ้นรู้สึกไปที่ฝึกอยู่นะก็ใช้ได้นะทำอีกนะคอยรู้สึกกายมาช่วยหน่อยอย่างเมื่อกี้พยักหน้ารู้สึกไหมพยักหน้าเป็นธรรมชาติเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บเรารู้สึกปุ๊บจิตตื่นขึ้นมาทันทีเลยนะแต่ถ้าจิตไม่ตื่นนะเคลื่อนไหวตามธรรมดารู้สึกเนี่ยอย่างนี้ดีนะแล้วเราไม่ต้องเจตนานั่งลึกๆทั้งวันนะเคลื่อนไหวทำงานอะไรก็ทำไปเราเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวเห็นร่างกายมันทำงานอย่างนี้ดีนะขันธ์มันแยกได้แล้วเบอร์ 8 เบอร์ 8ทุกครั้งที่จิตเห็นสภาวะธรรมบางอย่างจะหลงกลับเข้ามาอยู่กับโลกมากขึ้นจิตฟุ้งซ่านเก่งเมื่อกำลังไม่พอจิตที่ฟุ้งซ่านจะเป็นเราเมื่อหายจิตมันเหนื่อยยังไม่เห็นทุกข์หลายครั้งเห็นเบื้องหลังการพูดทำให้พูดน้อยลงจิตเห็นกายนี้น่าเกลียดขอหลวงพ่อชี้แนะทางที่ถูกต้องค่ะมันก็ถูกแล้วนะ คอยรู้ทัน อะไรอยู่เบื้องหลังความคิดของเราอะไรอยู่เบื้องหลังคำพูดของเรารู้ทันไปนะร่างกายเราก็รู้สึกร่างกายไปธรรมดานี่แหละเดี๋ยวมันก็เห็นความจริงเองอะร่างกายไม่ได้น่ารักน่าหวงแหนอะไรนักหรอกเห็นถูกนะเห็นใช้ได้อย่าถลำลงไปเห็นถอยจิตขึ้นมากลับมาตั้งมั่นมารู้สึกตัวสบายๆเห็นไหมปากขยับเห็นไหมร่างกายหัวขยับเนี่ยหัวขยับนะรู้สึกนะรู้สึกไม่จงใจแรงไปนะถ้าจงใจรู้สึกแรงไปมันจะแข็งทื่อๆขึ้นมาไปฟังที่หลวงพ่อเทศเมื่อเช้านะไปฟังแล้วฟังอีกนะแล้วเราจะรู้ว่าเราควรทำอะไรที่เบอร์ 8ทำอยู่ใช้ได้นะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเมื่อก่อนฟุ้งไปนะเดี๋ยวนี้ดีกว่าแต่ก่อนจิตสุขก็รู้นะจิตเศร้าก็รู้จิตเป็นยังไงก็คอยรู้ไปเห็นไหมร่างกายพยักหน้านะแค่รู้สึกนะแค่รู้สึกจิตมีปีติรู้ว่าจิตมีปีตินะจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นทำได้ดีนะเบอร์ 8ค่อยๆดูไปเรื่อยๆดีนะใช้ได้ทำไปเรื่อยๆมีสติไว้หลงไปคิดทราบว่าหลงไปคิดไม่ห้ามไม่จงใจประคองรักษาตรงนี้จงใจรู้สึกตัวเยอะไปจงใจมากไปธรรมดาตรงนี้หลงไปคิดรู้ว่าหลงไปคิดไม่ว่ามันยิ้มหวานซิสังเกตไหมมันยังมีตัวหนึ่งนิ่งๆอยู่ข้างในนะนั่นแหละถ้าเห็นตัวนี้ก็ดีแล้วตัวนี้เกิดจากการที่เราไปประคองไปรักษาไปจงใจปฏิบัตินะมันจะมีตัวหนึ่งนิ่งๆค้างๆอยู่ไม่ดีหรอกนะงานติดสมาธินิ่งๆมันเกิดจากความอยากดีตัวเนี้ยให้เรารู้ทันต้นทางมันใจเราอยากดีอยากปฏิบัติอยากอะไรรู้ไปได้แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะ
ปฏิบัติไปด้วยใจที่ธรรมดาธรรมดาเป็นกลางสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้เป็นกลางไว้วันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะส่วนใหญ่ลงแล้วรู้สึกไหมใจไหลไปคิดแล้วให้รู้ทันเอานะไปภาวนาเอา